ความดังความฮอตและความร้อนของหลิงหลิงคองที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าชื่อของเธอไม่ได้ดังแค่ในวงการบันเทิงแต่กำลังร้อนแรงไปถึงโลกแฟชั่นและแบรนด์ระดับโลกแต่ก่อนมาถึงวันนี้คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมแบรนด์ดังถึงต้องแย่งตัวหลิงหลิงทำไมชื่อของเธอถึงไปโผล่อยู่กับแบรนด์ใหญ่ๆมากขึ้นเรื่อยๆทำไมไม่ว่าจะเป็นงานบิวตี้แฟชั่นหรือลักชัวรี่หลิงหลิงถึงกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่แบรนด์จับตามองและที่สำคัญหลิงหลิงคองมีอะไรที่มากกว่าคำว่าสวยจนสามารถเปลี่ยนพลังของตัวเองให้กลายเป็นมูลค่าทางธุรกิจให้กับแบรนด์ได้งานนี้ไม่ใช่แค่สวยแล้วจบค่ะเพราะเบื้องหลังความฮอตของหลิงหลิงมีทั้งภาพลักษณ์ระดับสากลพลังแฟนคลับกระแสบนโลกออนไลน์ความโดดเด่นบนเวทีแฟชั่นและความสามารถในการเชื่อมตัวเองเข้ากับแบรนด์ระดับลักชัวรี่วันนี้เจ๊ไฝจะพาทุกคนมาแกะกันแบบหมดเปลือกค่ะว่าทำไมแบรนด์ใหญ่ถึงเลือกหลิงหลิงอะไรคือเสน่ห์ที่แบรนด์มองเห็นและทำไมชื่อของผู้หญิงคนนี้ถึงกลายเป็นชื่อที่แบรนด์ต่างๆไม่ควรมองข้ามวันนี้เจ๊ไฝจะพาไปหาคำตอบว่าทำไมหลิงหลิงคองถึงฮอตจนฉุดไม่อยู่ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือหลิงหลิงคองมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดมากลองสังเกตดูนะคะเวลาพี่หลิงปรากฏตัวในงานต่างๆเธอสามารถเปลี่ยนลุคได้หลากหลายมากจะหวานก็ได้จะเทก็ได้จะเซ็กซี่แบบมีระดับก็ได้จะเป็นสาวแฟชั่นจัดๆก็ยังได้หรือจะอยู่ในลุคเรียบหรูแบบลักชัวรี่ก็ยังเอาอยู่นี่แหละค่ะคือสิ่งที่แบรนด์ชอบมากเพราะแบรนด์ไม่ได้ต้องการเพียงคนที่หน้าตาดีแต่ต้องการคนที่ใส่ตัวตนของแบรนด์และดูไม่ฝืนและหลิงหลิงมีจุดแข็งตรงนี้เธอมีภาพจำแบบกรีนโมเดิร์นและอินเตอร์เนชั่นแนลใบหน้ามีความคมมีความอินเตอร์แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติที่ทำให้เธอสามารถเชื่อมระหว่างตลาดไทยกับตลาดต่างประเทศได้ค่อนข้างดีพูดง่ายๆก็คือแบรนด์เอาหลิงหลิงไปวางตรงไหนก็ยังดูเป็นหลิงแต่ขณะเดียวกันก็สามารถทำให้ภาพของแบรนด์ดูแพงขึ้นได้อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ไม่ใช่แค่การเอาหน้าดารามาติดบนโปสเตอร์แต่ดาราคนนั้นต้องสามารถเพิ่มความหมายให้กับแบรนด์ได้ด้วยทีนี้มาถึงเรื่องที่เจ๊ไฝมองว่าสำคัญมากที่สุดข้อหนึ่งนั่นก็คือฐานแฟนคลับเพราะต่อให้ศิลปินคนหนึ่งสวยมากแต่ถ้าปล่อยแคมเปญออกมาแล้วไม่มีคนสนใจสำหรับแบรนด์นั้นก็ไม่ใช่การลงทุนที่คุ้มค่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลิงหลิงคองคือเมื่อเธอปรากฏตัวในงานสำคัญหรือมีแคมเปญกับแบรนด์ใหญ่แฟนๆสามารถช่วยกันขยายกระแสออกไปในโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วภาพหนึ่งภาพสามารถถูกแชร์คลิปหนึ่งคลิปสามารถถูกตัดต่อและเผยแพร่ต่อชื่อของแบรนด์สามารถถูกพูดถึงพร้อมกับชื่อของหลิงหลิงนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแฟนพาวเวอร์และในยุคนี้แฟนพาวเวอร์มีมูลค่ามากนะคะเพราะแบรนด์ไม่ได้ซื้อแค่พื้นที่โฆษณาแต่กำลังซื้อความสนใจของผู้บริโภคลองคิดง่ายๆถ้าแบรนด์ลงโฆษณาคนอาจเลื่อนผ่านแต่ถ้าเป็นโมเมนต์ของศิลปินที่แฟนๆรอคอยคนพร้อมจะหยุดดูพร้อมแชร์พร้อมพูดถึงพร้อมติดตามว่าแบรนด์กำลังทำอะไรกับศิลปินคนนี้ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ฐานแฟนกลายเป็นทรัพย์สินทางการตลาดอย่างหนึ่งและหลิงหลิงก็มีสิ่งนี้อยู่ในมือโดยเฉพาะเมื่อมองจากการเติบโตของฐานแฟนในตลาดเกิร์ลเลิฟและแฟนต่างประเทศจึงไม่น่าแปลกใจที่แบรนด์ต่างๆจะมองเห็นศักยภาพตรงนี้
ทีนี้ขอพาทุกคนมารู้จักคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือ EMV Earn Media Value พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมูลค่าทางสื่อที่เกิดขึ้นจากการพูดถึงการแชร์การเผยแพร่และกระแสที่เกิดขึ้นโดยไม่ใช่การซื้อโฆษณาโดยตรงและในโลกแฟชั่นตัวเลขแบบนี้มีความสำคัญมากเพราะเวลาศิลปินไปงานแฟชั่นวีคแบรนด์ไม่ได้ดูแค่ชุดสวยหรือภาพสวยแต่ดูว่าใครสร้างเสียงพูดถึงได้มากแค่ไหนใครทำให้คนค้นหาแบรนด์ใครทำให้ชื่อแบรนด์ถูกพูดถึงใครทำให้ภาพจากงานถูกกระจายออกไปในโลกออนไลน์และในประเด็นที่มีการนำเสนอว่าหลิงออมขึ้นครองอันดับ1และ2ของ EMV ใน Paris Fashion Week 2026 และเป็นการยึดหัวตารางต่อเนื่องถึง3ครั้งถ้าตัวเลขดังกล่าวอ้างอิงจากการจัดอันดับของแหล่งข้อมูลนั้นจริงมันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งค่ะว่าพลังของทั้งสองคนไม่ได้หยุดอยู่แค่ประเทศไทยแต่สามารถสร้าง engagement และกระแสในพื้นที่แฟชั่นระดับนานาชาติได้และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคำว่าแฟชั่นกับแบรนด์จึงเริ่มเข้ามามีความสำคัญกับเส้นทางของหลิงหลิงมากขึ้นเพราะเธอไม่ได้เป็นเพียงคนที่ไปงานแฟชั่นแต่กำลังกลายเป็นหนึ่งในคนที่สร้างบทสนทนารอบงานแฟชั่นได้ถ้าถามเจ๊ไฝว่าหลิงหลิงเหมาะกับงานแฟชั่นไหมเจ๊ตอบเลยค่ะว่าเหมาะและค่อนข้างเหมาะมากด้วยเพราะเธอมีรูปลักษณ์ที่สามารถรับเสื้อผ้าและเครื่องประดับระดับลักชัวรี่ได้แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเธอมีความนิ่งเวลาถ่ายภาพแฟชั่นบางครั้งไม่จำเป็นต้องยิ้มกว้างไม่จำเป็นต้องโพสเยอะไม่จำเป็นต้องทำอะไรหวือหวาแค่ยืนเฉยๆก็ทำให้ภาพนั้นมีพลังแล้วและหลิงหลิงมีคุณสมบัติข้อนี้โดยเฉพาะในงานที่ต้องการความหรูความเรียบและความร่วมสมัยเธอสามารถทำให้ภาพออกมาเป็นลักชัวรี่ได้แบบไม่ไกลตัวแพงแต่ไม่แข็งเซ็กซี่แต่ไม่จำเป็นต้องโป๊ะและนี่เป็นสมดุลที่ทำได้ไม่ง่ายเลยค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเส้นทางของหลิงหลิงในสายบิวตี้ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเธอในงานบันเทิงแต่เมื่อแบรนด์บิวตี้และลักชัวรี่เข้ามาร่วมงานด้วยภาพของหลิงหลิงก็เริ่มขยับขึ้นไปอีกระดับตัวอย่างที่ชัดก็คือการได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเฮราในประเทศไทยเฮราเป็นแบรนด์บิวตี้ระดับลักชัวรี่จากเกาหลีและการเลือกคนมาเป็นตัวแทนของแบรนด์ไม่ได้ดูแค่หน้าตาแค่ต้องดูว่าคนนั้นสามารถสื่อสาร DNA ของแบรนด์ได้หรือไม่เฮราต้องการภาพของความร่วมสมัยแบบโซลบิวตี้ซึ่งต้องมีทั้งความทันสมัยความมั่นใจและความเป็นผู้หญิงยุคใหม่และเมื่อเอามาวางกับหลิงหลิงมันจึงเกิดความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเพราะภาพลักษณ์ของเธอสามารถสื่อสารความงามที่ดูทันสมัยสะอาดหรูและมีความมั่นใจนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์ฟิตหรือพูดง่ายๆก็คือคนนี้เหมาะกับแบรนด์จริงหรือเปล่าและสำหรับแบรนด์ใหญ่คำนี้สำคัญกว่าคำว่าดังไหมเสียอีกค่ะทีนี้มาถึงจุดที่เจ๊ไฝอยากให้ทุกคนติดตามเวลาคนซื้อสินค้าจากแบรนด์ลักชัวรี่เขาไม่ได้ซื้อแค่ครีม1กระปุกไม่ได้ซื้อแค่ลิป1แท่งหรือซื้อแค่กระเป๋า1ใบแต่เขาซื้อความรู้สึกว่าฉันอยากเป็นผู้หญิงแบบนี้ฉันอยากดูดีแบบนี้ฉันอยากมีภาพลักษณ์แบบนี้และนี่คือพลังของ Celebrity Marketing ถ้าคนที่แบรนด์เลือกสามารถทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าฉันอยากมีบางอย่างเหมือนเธอคนนั้นก็มีมูลค่าทางการตลาดทันทีหลิงหลิงจึงไม่ได้ทำหน้าที่เพียงถือสินค้าแต่ทำหน้าที่เป็นภาพแทนของไลฟ์สไตล์บางอย่างความสวยความมั่นใจความทันสมัยความเป็นสากลและความสำเร็จทั้งหมดนี้สามารถถูกถ่ายทอดผ่านตัวบุคคลได้ถ้าจะสรุปทั้งหมดในประโยคเดียวเจ๊ไฝขอพูดแบบนี้นะคะแบรนด์ไม่ได้เลือกหลิงหลิงเพราะเธอสวยอย่างเดียวแต่เลือกเพราะเธอสามารถเปลี่ยนความสวยให้กลายเป็นมูลค่าทางแบรนด์ได้ 1. เธอมีภาพลักษณ์ที่ชัด 2. เธอมีฐานแฟนที่พร้อมสนับสนุน 3. เธอมีพลังในการสร้างกระแสบนโลกออนไลน์ 4. เธอสามารถอยู่ในพื้นที่แฟชั่นและลักชัวรี่ได้อย่างเป็นธรรมชาติและ 5. เธอสามารถเชื่อมแบรนด์เข้ากับคนรุ่นใหม่และตลาดต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมแบรนด์ใหญ่ถึงเลือกหลิงหลิง
คำตอบอาจไม่ใช่เพียงเพราะว่าเธอสวยแต่เป็นเพราะหลิงหลิงมีพลังที่ทำให้แบรนด์ถูกมองเห็นถูกพูดถึงและถูกจดจำและนี่ต่างหากค่ะคือเหตุผลที่ชื่อของเธอกำลังเดินจากเอนเตอร์เทนเมนต์ไปสู่แฟชั่นและกำลังขยับเข้าใกล้โลกของลักชัวรี่แบรนด์มากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วสิ่งที่น่าจับตามองไม่ใช่แค่คำว่าแบรนด์ต่อไปจะเป็นแบรนด์อะไรแต่คือหลิงหลิงจะไปได้ไกลแค่ไหนในตลาดแฟชั่นและลักชัวรี่ระดับโลกเพราะถ้าพลังแฟนยังเติบโตถ้าภาพลักษณ์ยังแข็งแรงและถ้ากระแสในตลาดต่างประเทศยังเดินหน้าต่อเราอาจไม่ได้กำลังเห็นแค่ดาราไทยคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแต่อาจกำลังเห็นอีกหนึ่งชื่อจากประเทศไทยที่กำลังถูกสร้างให้เป็น global celebrity อย่างจริงจังและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าจุดแข็งที่สุดของหลิงหลิงคืออะไรความสวยแฟชั่นพลังแฟนคลับหรือภาพลักษณ์ที่แบรนด์สามารถนำไปต่อยอดได้คอมเมนต์มาบอกเจ๊หน่อยถ้าชอบคลิปวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะเรื่องราวของหลิงหลิงยังมีอีกหลายมุมที่น่าสนใจเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ